หลายคนเข้า Pinterest นะครับแล้วอยากแต่งห้องให้เป็นผนังรอนแบบนี้รวมถึงมีซุ้มโค้งแบบนี้ด้วยใช้วัสดุอะไรดีแล้วมันแพงไหมนะทำผนังห้องให้โค้งวนแบบนี้จะเป็นลายไม้ก็ได้ลายผ้าก็ได้ลายหินก็ได้ง่ายนิดเดียวครับเดี๋ยวมาดูกันถ้าเราเกิดอยากเปลี่ยนลวดลายของหน้าบานลิ้นชักตู้หรือว่าเฟอร์นิเจอร์แล้วสามารถทำได้ง่ายๆด้วยการลอกอินทีเรียฟิล์มแล้วก็แปะลงไปเหมือนสติ๊กเกอร์ง่ายๆเลยนะครับแบบนี้คุณว่าดีไหมครับวันนี้อยากชวนทุกคนมาเปลี่ยนมูดของอินทีเรียบ้านใหม่นะครับจากผนังขาวๆเรียบๆให้กลายเป็นผนังที่น่าสนใจแบบนี้แบบนี้แบบนี้โดยวัสดุตกแต่งผนัง WPC จากแบรนด์ Remote นะครับที่มีดีไซน์ให้เลือกเยอะราคาจับต้องได้แถมยังปลอดภัยต่อสุขภาพอีกด้วยใครที่กำลังสร้างบ้านรีโนเวทแต่งคอนโดคาเฟ่โฮสเทลต้องดูเลยครับทุกวันนี้ผมก็เห็นคนแต่งบ้านด้วยวัสดุตกแต่งผนังแบบนี้เยอะนะครับแล้วก็หลายคนเองก็จะไปเห็นไอเดียจาก Pinterest หรือว่าไปเห็นจากในเน็ตอยากได้ผนังรอนๆโค้งๆแบบนี้เดี๋ยวเริ่มจากให้คุณฝ้ายพูดถึงตัวคุณสมบัติของ WPC ก่อนเลยดีกว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับมันคือ Wood Plastic Composite ใช่ไหมฮะข้อดีของตัววัสดุนี้เป็นยังไงฮะทำไมถึงเลือกใช้เป็นตัวนี้ครับจริงๆชื่อมันก็บอกอยู่แล้วค่ะว่า WPC Wood Plastic Composite เอาผงไม้แล้วก็พลาสติกมาผสมกันแล้วก็ใส่สารเสริมบางอย่างเพื่อขึ้นรูปขึ้นมาผ่านกระบวนการ extrusion ค่ะก็คือขึ้นรูปอัดด้วยความร้อนแล้วก็ขึ้นเป็นรูปมาก็แล้วแต่เลยว่าจะขึ้นรูปอะไรเพราะฉะนั้นในท้องตลาดเราก็จะเห็นเลยว่ามันก็จะไม่ได้มีแค่โปรไฟล์เท่านี้มันก็จะมีบางทีความลอนของใหญ่ของลอนอย่างเงี้ยค่ะบางทีอาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้อาจจะเล็กกว่านี้ก็ได้อาจจะแบนกว่านี้ก็ได้คือมันก็ครีเอทได้หมดเลยก็ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ที่เราอยากจะได้คุณสมบัติกลางๆของมันเลยก็คือทนต่อน้ำทนต่อความชื้นแล้วก็เขาก็จะไม่เป็นอาหารของโปรดอยู่แล้วแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นพลาสติกใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติหลักๆแต่ว่าของเราอะค่ะมีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองค่ะโดยที่เราเองอะค่ะก็ใช้พลาสติกใหม่ทั้งหมดมันจะแข็งแรงได้มาตรฐานด้วยค่ะกาวอะที่ใช้แรปอะค่ะเราใช้มาตรฐานของเยอรมนีค่ะก็คือเป็นเกรดที่ไม่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์นะคะหรือว่าสารที่ก่อมะเร็งค่ะอันนี้สำคัญเลยนะใช่ค่ะสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของการแบบเลือกคุณภาพฟิล์มอันนี้ก็มีผลเหมือนกันบางทีถ้าไปดูตามท้องตลาดทั่วๆไปอะค่ะบางทีอาจจะเห็นผิวสัมผัสแปลกๆมันดูไม่นิ่มเลยอะของเราอะค่ะเราก็เลือกฟิล์มที่มีคุณภาพสูงนะคะแล้วเราด้วยความที่เราผลิตเองเนาะเราก็พัฒนาสูตรกับทางโรงงานนะคะเพื่อให้มีสารที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสและแบคทีเรียมีลูกเล็กใช่ไหมใช่ครับมีลูกเล็กอยู่ครับก็เรื่องของสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องที่มาอันดับหนึ่งของแบรนด์รีมูทเลยค่ะและที่สำคัญนะคะก็คือเราเองอะค่ะได้เซอร์ติฟิเคตด้วยค่ะว่าไม่ลามไฟสูงสุดคลาส A ค่ะอันนี้คือผ่านการทดสอบไปแล้วใช่ค่ะเราได้เซอร์ติฟิเคตเลยก็เลยจะมีแบบหลายโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่หรือในเชิงพาณิชย์อะค่ะที่นำของเราไปใช้อะไรที่โชว์รูมเนี่ยก็จะมีเคาน์เตอร์เป็นไอแลนด์แบบนี้นะครับเวลาที่มีลูกค้าเข้ามาดูเนี่ยก็สามารถจะมาไล่ดูได้เลยซึ่งคุณป้ายมีคิดเป็นสเต็ปขั้นตอนไว้เลยใช่ไหมครับว่าตอนแรกมาถึงเนี่ยให้เริ่มจากการเลือกโปรไฟล์ก่อนแล้วก็ค่อยมาเลือกลวดลายต่างๆใช่ค่ะครับเริ่มจากโปรไฟล์ก่อนได้ไหมครับว่าโปรไฟล์เนี่ยจะมีให้เลือกกี่แบบครับสำหรับแผ่นคลิกล็อกนะครับจริงๆรุ่นพวกนี้ทั้งหมดอะค่ะเราใช้ภายใต้ชื่อว่าคลิกล็อกค่ะถามว่าทำไมถึงใช้ชื่อนี้เพราะมันล็อกกันง่ายก็คือเหมือนแบบแค่คลิกแล้วก็ปึ๊กเข้ามาก็จะเรียบร้อยเลยก็คือเป็นการคลิกล็อกเลยมันเหมือนเล่นจิ๊กซอว์แบ่งแล้วกันเนาะว่าเป็นแบบระแนงก็จะมีรุ่นที่เป็นสแควร์ค่ะก็จะเป็นร่องใหญ่สี่เหลี่ยมแบบนี้ใช่ค่ะสแควร์นะคะแล้วก็มีรุ่น rectangle ก็จะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆนะคะรุ่นถัดมาก็จะเป็นรุ่นที่ผู้หญิงหวานๆก็อาจจะชอบนิดนึงก็จะเป็นรุ่น round ค่ะชามก็จะมีความโค้งมนอยู่ให้ความรู้สึกเหมือนแบบอบอุ่นขึ้นมานิดนึงจะมีความเฟมินีนขึ้นมานิดนึงแล้วก็รุ่นสุดท้ายอะค่ะคือรุ่นเวฟนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนคลื่นเป็นลอนโค้งอันนี้ก็จะเป็นส่วนของระแนงใช่ไหมคะทีนี้พาร์ทของแผ่นเรียบเราก็มีบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าแต่ฉันอาจจะไม่ได้อยากได้แบบร่องเยอะขนาดนั้นเราก็มีแผ่นเรียบของรุ่นคลิกล็อกเราจะมี2รุ่นค่ะก็คือรุ่นโมเดล V กับรุ่น Seamless ค่ะจุดเด่นของมันเลยอะค่ะก็คือจะเป็นร่อง V เล็กๆแบบนี้เวลาติดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนึกถึงเวลาเราติดฝ้าแล้วเราอยากให้ดูเหมือนงานไม้จริงถ้าเกิดเปลี่ยนสีเนี้ยเป็นสีไม้ก็จะค่อนข้างเหมือนจริงมากขึ้นก็มาดูได้ที่โชว์รูมก็จะเห็นเลยนะครับว่ามีติดให้ดูด้านบนนี้คือดูเผินๆก็มันเหมือนไม้จริงนะฮะอีกรุ่นหนึ่งอะค่ะก็คือรุ่น Seamless คลิกล็อกต่อกันปุ๊บมันก็จะไม่มีรอยต่อเลยใช่ค่ะซึ่งแต่ละรุ่นน่ะก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันไปเช่นตัว Seamless ก็จะมี40
เซนความกว้าง40เซนกับความกว้าง60เซนในขณะที่ตัวโมเดล V อะค่ะก็จะมีความกว้าง10เซน15เซน20เซนขึ้นอยู่กับดีไซน์ที่อยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคทีนี้ต้องบอกทุกคนก่อนว่าไอ้ลายต่างๆที่เราเห็นเนี่ยครับจริงๆแล้วตอนแรก WPC เขาก็จะทำมาเหมือนเป็นแค่ฟอร์มเฉยๆแล้วมันก็จะเป็นแบบขาวๆเรียบๆแบบนี้แต่ว่าสิ่งที่ทางโรงงานคุณฝ้ายทำต่อก็คือเขาจะเอาตัวฟิล์มแบบเนี้ยฮะที่มันมีลายเนี่ยแรปเข้ามาใช่ไหมครับใช่ค่ะซึ่งนั่นหมายความว่าเราสามารถจะมาเลือกลายได้เลยและลายก็มีประมาณสัก60กว่าลายเลยน่าจะมากที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะตอนนี้มากที่สุดแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจริงๆลายเนี่ยมีลายอะไรบ้างแล้วก็ถ้าแบ่งตามแคตตากรีเนี่ยแบ่งเป็นได้กี่หมวดครับจริงๆแล้วค่ะเรามีสีค่อนข้างหลากหลายมากเลยค่ะก็จะมีงานไม้เป็นลายไม้ค่ะแล้วก็งานสีที่เป็นสีร่วมสมัยสีพื้นทั่วๆไปค่ะมีงานหนังมีงานผ้ามีงานที่เป็นเมทัลลิกแล้วก็มีงานที่เป็นลายหินอ่อนค่ะก็ถ้าเกิดจะลงรายละเอียดเลยอะค่ะอย่างงานไม้อะค่ะด้วยบริษัทแม่ของเราอะค่ะเป็นบริษัทที่ทำไม้มาก่อนเพราะฉะนั้นเรามีค่อนข้างมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับไม้ลายไม้ที่เราเลือกมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นลายไม้ฮิตๆเช่นอย่างแกงนี้ค่ะก็จะเป็นวอลนัทไม้เนื้อแข็งก็มีค่ะแล้วก็มีไม้สักถ้าอยากได้ความเรียบหรูส่วนใหญ่คนก็จะมาเลือกไม้สักค่ะแล้วก็ไม้โอ๊กก็จะเป็น4รุ่นนี้ค่ะครับใช่แล้วก็จะมีลายไม้แปลกๆที่ค่อนข้างเอกโซติกมาให้เลือกด้วยเหมือนกันก็จะเป็นลายแปลกๆแบบนี้แต่ก็มีคนใช้นะคะจริงๆก็ถือว่ามีทั้งโทนเข้มโทนอ่อนให้เลือกได้นะครับเราก็สามารถแต่งห้องได้หลากหลายแบบเลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมชอบพอได้สัมผัสแล้วคือแบบมันมีความ 3D อย่างที่คุณฝ้ายบอกว่าเราพอจะสัมผัส texture มันได้ไอ้พวกตามลายไม้ต่างๆอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดนี้ที่ทำให้มันดูสมจริงมากขึ้นใช่ในขณะเดียวกันนะคะถ้ามาเป็นสีพื้นนะคะสิ่งที่ชัดเจนของเรามากที่สุดเลยก็คือเป็น soft touch จริงๆอาจจะจับแล้วไม่รู้สึกหรือว่าต้องลองมาจับตรงเนี้ยค่ะถึงจะรู้สึกว่ามันนิ่มนะมันนิ่มเลยครับซึ่งเราก็จะมีสีตัวฮิตที่ขายดีอะค่ะก็อาจจะเป็นพวกแคตตากรีที่เป็นสีพาสเทลแต่ว่าจริงๆเทรนด์ตอนนี้สีดำโทนบ้านเข้มก็มาเหมือนกันใช่แต่สีที่ขายดีจริงๆก็จะสีเขียวค่ะมันก็น่าจะทำให้เกิดความรู้สึกสบายตาเย็นตาบางทีเอาไปทำห้องทำงานนะคะมันก็จะรู้สึกเงยหน้าขึ้นมามันก็รู้สึกสดชื่นมากขึ้นครับจริงๆอย่างผมก็คิดถึงใครมีลูกชายลูกสาวนะครับก็โทนสีแบบฟ้าชมพูเขียวเหลืองเนี่ยมันสามารถได้ใช้หมดเลยนะครับขยับจาก solid ไปครับค่ะก็ขยับมาก็จะเป็นงานผ้าค่ะงานผ้านี่ก็จะเป็นงานที่ส่วนใหญ่โครงการที่เป็นเชิงพาณิชย์เนี่ยจะชอบใช้กันครับสมมุติถ้าเป็นแบบโรงแรมหรือว่าเป็นใครทำโฮสเทล Airbnb อะไรนี้ก็ได้ใช่ไหมฮะใช่ค่ะก็สามารถเลือกได้เลยแล้วก็มีลายหนังมีหนังด้วยนะครับใช่ค่ะเท็กเจอร์ถ้าลองจับดูก็จะเหมือนหนังเลยครับใช่อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์แทน wallpaper อะไรแบบนี้เพราะว่ามันทนทานแข็งแรงกว่าอีกถัดมาค่ะก็คือเป็นสีที่คนอาจจะคาดไม่ถึงกันนิดนึงค่ะก็จะเป็นเมทัลลิกเป็นเมทัลนิดนึงค่ะก็จะมีสแตนเลสสตีลหรือเป็นอลูมิเนียมมีโรสโกมีคอปเปอร์นี่ก็สามารถมาเลือกชมกันได้มาสัมผัสกันได้ค่ะคอลเลคชันสุดท้ายอะค่ะก็จะเป็นหินอ่อนค่ะแล้วก็มีค่อนข้างให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นดูดิบๆสไตล์ดิบๆไปเลยก็มีหรือว่าอยากจะได้แบบโซฟิสติเคทขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นงานแบบหินซึ่งก็จะมี2 texture ให้เลือกก็จะมีแมตต์กับ glossy ครับถ้ามาที่โชว์รูมเนี่ยมันจะมีเป็นแบบแผนใหญ่ๆที่ทำให้เห็นภาพชัดๆเลยใช่ไหมครับใช่ก็คือบางทีอะค่ะเพนพอยต์ของลูกค้าบางท่านคือได้เป็นตัวสนใจสีนี้แล้วได้เป็นแค่แบบบางทีลายอ่ะมันอาจจะไม่ได้รีพีททั้งหมดเราก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องเห็นแผ่นใหญ่ทั้งหมดเหมือนกันอะไรเงี้ยก็สามารถมาดูได้ค่ะครับก็จะมีแพนเนลมาให้โชว์เลยครับใช่และที่สำคัญนะคะบางท่านก็จะรู้สึกว่าแล้วจะเก็บขอบยังไงจะเก็บงานยังไงใช่ไหมคะเราอ่ะก็มีนี่ค่ะนี่คือเป็นตัวปิดขอบซึ่งก็ปิดได้เลยถ้าเกิดง่ายๆก็คือเช่นสมมติอยากทำผนังหัวเตียงใช่ไหมคะแปะปุ๊บข้างบนอ่ะจะเก็บงานยังไงดีง่ายมากเลยใช่ค่ะก็จะมีความได้เป็นอีกดีไซน์หนึ่งก็คือทำหั่นแค่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ปิดได้เลยก็ให้คุณป้ายโชว์อันนี้ก็จะเป็นตัวเหมือนทำตัวอย่างขึ้นมาใช่ไหมครับว่าเวลาติดตั้งยังไงใช่ค่ะจริงๆแล้วอะค่ะมีผนังแล้วเราก็ทากาวตะปูแล้วก็ติดไปได้เลยค่ะใช่แล้วเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง variation ที่เราขึ้นมาว่าเราสามารถแบบปิดเก็บขอบแบบนี้ได้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปิดเก็บขอบมุมแบบนี้ได้ด้วยใช่ค่ะแล้วก็ปิดข้างบนได้ด้วย
ก็อย่างที่บอกไปว่าในแง่การติดตั้งมันเป็น dry process นะครับแล้วก็ทำงานได้ง่ายมากแค่มีกาวตะปูยิงแล้วก็ติดได้เลยทีนี้อยากถามคุณฝ้ายเพิ่มเติมเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็จะไปเห็นวัสดุตกแต่งผนัง WPC แบบนี้ตามท้องตลาดซึ่งมันมีราคาถูกมากๆครับอยากรู้ว่าถ้าเขาไปเลือกแบบนั้นเลยกับระหว่างเลือกของแบรนด์ในมูเนี่ยมันมีความต่างในแง่ของ quality หรือคุณภาพยังไงบ้างอย่างแรกเลยก็คือพลาสติกที่เราใช้เป็นพลาสติกใหม่ค่ะครับถึงแม้ว่ามันจะมีความยืดหยุ่นตามคุณสมบัติของพลาสติกแต่ว่ามันจะมีความแข็งแรงมากกว่าแบรนด์ตามท้องตลาดทั่วๆไปค่ะแล้วด้วยความที่เราเป็นโรงงานผลิตเองเราก็เลยขึ้นโมใหม่เองการขึ้นโมใหม่เองเนี่ยถ้าไปเทียบกับในท้องตลาดทั่วๆไปค่ะมันจะมีบางจุดที่เปราะกว่าเราใช่การเข้าลิ่มต่างๆเวลาติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเวลาเข้าล็อกปุ๊บแล้วมันหักเพราะว่ามันเปราะกว่าด้วยความที่พลาสติกเป็นพลาสติกรีไซเคิลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะและที่สำคัญก็คือเราหุ้มครบจบทุกด้านนะคะพอหุ้มครบทุกด้านปุ๊บเวลามันไปจนสุดผนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่ได้เห็นขอบขาวๆที่ต้องมานั่งเก็บงานเพิ่มเติมการเลือกฟิล์มเองก็มีผลเหมือนกันการใช้กาวเองก็มีผลถ้าสมมติว่าใช้กาวที่อาจจะไม่ได้เกรดดีมากนักก็อาจจะมีการหลุดได้ครับบางทีมันจะแบบขอบเราดันๆมันก็เพยอออกมาเลยนะครับใช่ค่ะใช่ตอนนี้คุณป้ายก็พามาดูอีกหนึ่งโปรดักต์ของ Remote นะครับก็คือจะเป็น Interior Film อันนี้ก็คือเหมือนเป็นแผ่นฟิล์มปิดผิวอเนกประสงค์ใช่แล้วจริงๆมันก็คือตัวฟิล์มเดียวกันกับที่เราปิดกับตัว WPC ไปใช่ไหมใช่ค่ะมันจะมีคุณสมบัติเดียวกันแต่ว่าเพิ่มเติมขึ้นมาในเรื่องของการมีกาวในตัวเพื่อที่จะได้เอาไปใช้ปิดผิวหรือว่าในงานรีโนเวทต่างๆเช่นถ้าเรามีโต๊ะตัวเก่าหรือว่าอะไรตัวเก่าที่อยากจะเปลี่ยนสีหรืออยากจะเปลี่ยนมูดนะคะเราก็สามารถใช้สิ่งนี้ในการแรปได้จริงๆก็คือมันมาเป็นม้วนๆเป็นแผ่นๆแบบนี้เหมือนสติ๊กเกอร์เลยนะครับใช่เนี่ยค่ะแล้วก็เวลาแรปก็คือแปะไปได้เลยกับวัสดุพื้นผิวได้เลยแต่มันก็จะมีข้อจำกัดคือพื้นผิวต้องเรียบดังนั้นก็คืออาจจะไม่ได้แนะนำให้แปะไปกับผนังโดยตรงเลยไม่แนะนำให้ใช้เป็นวอลเปเปอร์แน่นอนอยู่แล้วค่ะในการใช้งานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างทนทานแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องของแบบของมีคมที่เราเห็นกันตัวชั้นวางที่เป็นบิวต่างๆเนี่ยเราสามารถจะแรปได้อันนี้ก็คือแรปเป็นเทอร์ฟิล์มเลยป่ะใช่ค่ะก็เป็นชั้นวางก็ได้หรือจะเป็นตู้ก็ได้ค่ะเปิดออกมาใช่ก็เป็นอินเทอร์เนียร์ฟิล์มได้หมดเลยซึ่งมันข้อดีของมันเลยก็คือพอเรามีสีเดียวกันกับวัสดุ WPC ของเรามันก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ก็คือเราใช้ WPC เป็นโปรไฟล์แล้วเราก็ใช้วัสดุตัว interior film เนี่ยปิดทับได้มันก็จะกลายเป็นอะไรที่ครบวงจรได้เลยค่ะครับทีนี้ตัวขนาดเนี่ยจริงๆหน้ากว้างมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่จริงๆเราขายเป็นเมตรค่ะก็หน้ากว้างก็จะ1.2 เมตรค่ะแต่ว่าเราจะขายเป็นเมตรใช่ก็ราคาเริ่มต้นก็แล้วแต่ลายแล้วแต่สีค่ะครับซึ่งตัว interior film เนี่ยก็จะมีลวดลายให้เลือกประมาณเกือบ60 กว่าลายแบบที่เมื่อกี้เราคุยกันไปเลยใช่ไหมใช่ค่ะก็คือครบตามที่ WPC มีเรามีครบทุกสีเลยค่ะครับอย่างเช่นโชว์รูมนี้ก็คือมันจะมีจุดที่คุณป้ายก็ใช้เนี่ยฟิล์มเก็บงานใช่ไหมใช่ค่ะก็คือเหมือนใช้ interior film มาแรปกับตัว trim pro ที่เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันค่ะก็เหมือนพอเก็บงานปุ๊บมันก็จะคนก็จะดูไม่ออกว่าอ๋ออันนี้คือเก็บงานมาแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะดูเนียนไปด้วยกันหมดเลยครับตอนนี้คุณป้ายก็พามาอีกหนึ่งมุมนะครับอันนี้ตั้งชื่อว่า DIY wallเราสามารถมาลอง explore สี explore รูปแบบหรือฟอร์มต่างๆได้ว่าชอบหรือไม่ชอบแบบไหนคือพวกนี้ก็คือเราจะทำเป็นแบบเหมือนเป็นแมกเนตไว้ใช่ไหมฮะใช่ค่ะแล้วก็สามารถจะสลับแมทช์ดูได้หมดเลยใช่ค่ะครับแล้วก็จริงๆอย่างมุมนี้ผมก็ชอบการดิสเพลย์ด้วยนะฮะมันจะมีทั้งระนาบด้านบนเลยแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็จะทำให้เห็นว่าแต่ละจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาโดนไฟเวลาโดนขึ้นมามันจะเด่นผนังจะเด่นขึ้นมาได้ยังไงบ้างครับเราได้เห็นคลิกล็อกไปแล้วนะครับอินเทอร์ฟิล์มไปแล้วมาถึงอีกหนึ่งโปรดักต์ก็คือ Flexible แล้วจะเห็นว่าผนังห้องนี้มันมีความโค้งแบบในหลายๆจุดเลยฮะซึ่งทั้งหมดนี้ที่เราเห็นก็คือความโค้งนี้เกิดจากแผ่น Flexible เลยใช่ค่ะอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะก็คือโค้งได้มากสุดถึง R4 เลยวิธีการทำก็คือเราก็จะมีวัสดุค่ะมันจะเป็นแผ่นค่ะเราก็ใช้ไดร้อนนะคะไดร้อนแล้วก็ค่อยๆดัดโค้งมันไปทีนี้มันก็จะมี2ความหนาค่ะก็จะมีความหนา5 มิลแล้วก็มีความหนา9 มิลในจุดที่ต้องการโค้งเยอะๆก็จะแนะนำเป็น9 มิลมากกว่าแต่หลายคนเห็นแบบนี้ก็อาจจะคิดว่าโหมันหนาแบบนี้แล้วมันสามารถดัดโค้งได้จริงๆหรอจริงๆก็คือนอกจากไดร้อนแล้วบางทีอาจจะต้องมีการเหมือนเป็นกรีดหลังเพิ่มอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าต้องการ R เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กรีดข้างหลังเพิ่มแล้วค่อยๆดัดตามได้แต่ว่าถ้าเป็นเบสิกธรรมดาทั่วไปก็ใช้ไดรอนได้เลยตามปกติใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆคือเวลาทำโค้งแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีโครงตามองศาความโค้งข้างในก่อนใช้ไดรอนเป่าแล้วก็ค่อยๆตัดไปได้เลยใช่ค่ะครับจริงๆตัวนี้เห็นคุณฝ้ายบอกว่ามันก็เป็น WPC เหมือนกันแต่แค่ว่าส่วนผสมมันจะต่างกันใช่ไหมเราก็จะใส่สารเสริมบางอย่างเข้าไปเพื่อให้มันเกิดความยืดหยุ่นมากขึ้นแต่ว่าคุณสมบัติทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็น anti virus anti bacteria หรือว่าตัวไม่ลามไฟเนี่ยก็ยังได้สูงสุด class A เหมือนเดิมใช่ค่ะแล้วก็ลวดลายก็คือเหมือนที่เราเห็นเลยใช่ค่ะครับสำหรับตัว Flexiboard เนี่ยมันจะมีตัว accessory ที่เป็นพวกคิ้วต่างๆเอาไว้สำหรับปิดหรือว่าตกแต่งเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะเพราะจริงๆแล้วเวลาเราติด Flexiboard ขึ้นมามันอาจจะต้องมีเว้นช่องว่างไว้นิดนึงบางคนอาจจะรู้สึกไม่ชอบเราก็เลยมีตัวที่เป็นทริมโปอลูมิเนียมค่ะมีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตัว L shape I shape หรือว่า M shape อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะมาต่อแผ่นได้เลยมีสำหรับ5มิลแล้วก็มีสำหรับ9มิลด้วยค่ะครับทีนี้เราได้เห็น3 Product ของทาง Remote แล้วครับถ้าอยากจะให้พูดเรื่องราคาครับว่าทั้งตัว Click Lock แล้วก็ Interior Film แล้วก็ Flexiboard เนี่ยราคาต่อตารางเมตรอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อาจจะต้องแยกกันก่อนค่ะตัวที่เป็น Flexiboard กับ Click Lock อะค่ะรวมๆแล้วตารางเมตรไม่เกิน1,000ค่ะแต่ว่าราคามันก็จะขึ้นอยู่กับหน้ากว้างของแต่ละโปรไฟล์ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่รวมๆแล้วก็ไม่เกิน 1,000 บาทส่วนตัว Interior Film เราขายเป็นเมตรอยู่แล้วก็ราคาประมาณ 200-300 บาทต่อเมตรค่ะครับแล้วก็ด้านบนของโชว์รูมเนี่ยนะครับชั้น2ก็จะอย่างที่บอกไปว่าจะมีการตกแต่งเป็นห้องตัวอย่างหลายๆมุมเลยนะครับอาจจะเป็นมุมนั่งเล่นมุมกินข้าวมุมห้องนอนห้องทำงานอะไรแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามาที่โชว์รูมก็สามารถจะมาลองดูไอเดียได้ว่าแบบแต่ละมุมของห้องสามารถแต่งแบบไหนได้บ้างหลังจากที่ได้เห็นวัสดุตกแต่งผนัง WPC ที่เป็นงานภายในไปแล้วตอนนี้มาดูงานภายนอกบ้างนะครับซึ่งจริงๆก็จะมีในส่วนของตัวพื้นไม้เทียมแล้วก็จะมีวัสดุที่ตกแต่งในส่วนของผนังแล้วก็ฝ้าใช่ไหมครับใช่ค่ะแล้วเราก็มีตัวถูกที่เป็นระแนงอเนกประสงค์ด้วยครับเดี๋ยวเริ่มจากพื้นก่อนแล้วกันนะครับจริงๆตอนที่เดินเข้ามาในโชว์รูมเนี่ยพื้นรอบนอกทั้งหมดก็คือจะเป็นพื้นไม้เทียม WPC หมดเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะจะเป็นของรีมูทเลยค่ะเวลาเขาเห็นภาพจริงปุ๊บเขาจะได้รู้เลยว่าเขาอยากได้มูดบ้านของเขาเป็นสีแบบไหนค่ะเวลากลางวันโดนแดดเป็นยังไงกลางคืนมืดขนาดไหนสามารถมาดูได้เลยเราอ่ะมีนวัตกรรมที่เป็นรีมูทดูแลชิลค่ะก็คือห่อหุ้มเพื่อที่มันจะได้ทนแดดทนฝนได้มากขึ้นลดอัตราการเฉดสีเฟดสีของมันลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสินค้าที่เราอยากแนะนำในวันนี้ค่ะก็จะมี2รุ่นค่ะก็คือเป็นตัวที่เป็น anti slip ค่ะก็จะเป็นแบบนี้อยู่ใกล้สระน้ำอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่เรามีความหนืดเพิ่มขึ้นก็อาจจะช่วยลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้อันนี้ก็เป็นความหนืดระดับ R10 เลยค่ะปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ R8 อีกรุ่นหนึ่งอะค่ะเป็นตัว Duratex Commercial ค่ะก็คือสามารถรองรับน้ำหนักได้มากกว่ารุ่นปกติทั่วๆไปค่ะไม่ว่าจะทำบ้านหรือว่าอยากจะทำในเชิงพาณิชย์นะคะก็คือเลือกได้หมดเลยครับทีนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงการติดตั้งของตัวไม้เทียมบ้างอันนี้ก็จะให้ดูใช่ไหมคะว่ามีการติดตั้งโดยโครงสร้างข้างใต้เป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับใช่ก็คือจะต้องมีไม้ตรงค่ะขึ้นโครงก่อนแล้วเราก็จะมีสตาร์เตอร์คลิปวางค่ะแล้วก็เริ่มมีสตาร์เตอร์คลิปแล้วก็มีทีคลิปแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆค่ะและที่สำคัญก็คือเราอ่ะเหมือนพอจบปุ๊บอยากจะมีตัวปิดขอบก็สามารถเอาเนี่ยมาปิดขอบได้เลยก็จะเป็นสีเดียวกันได้เลยครับใช่ค่ะก็ถือว่ามีครบเซตเลยนะครับสวยงามเลยด้านนี้ก็จะเป็นตัวฝ้าใช่ไหมครับผนังและฝ้าค่ะจริงๆแล้วอะค่ะเรามีให้เลือกทั้งแบบผนังเรียบแล้วก็มีทั้งแบบที่เป็นลอนเลยค่ะก็ลอนก็จะมีหลากหลายรูปแบบแต่ตัวที่เป็นสินค้าขายดีของเราเลยก็จะเป็นแผ่นนี้ค่ะก็จะเป็นรุ่นไลท์นะคะจริงน้ำหนักเบาค่ะสามารถขึ้นฝ้าบางทีใช้โครงสีลายก็คือได้เลยใช่จริงๆก็จะเห็นว่าแผ่นมันบางแล้วก็ค่อนข้างเบาเลยนะครับแล้วราคาก็น่ารักด้วยใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการติดตั้งของผนังและฝ้าใช่ไหมครับใช่ค่ะก็เวลาติดขึ้นมาจริงๆก็อาจจะอย่างนี้ค่ะบนฝ้าหรือผนังก็ได้ครับสุดท้ายก็คือจะเป็นตัวทูบใช่ไหมครับก็จะเป็นระแนงอเนกประสงค์เรามีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายไซส์เลยค่ะแล้วก็มีแกนกลางที่แตกต่างกันด้วยทั้งเป็น WPC ที่เป็นแกนกลางแล้วก็มีทั้งอลูมิเนียมที่เป็นแกนกลางจริงๆทุกรุ่นของเราอะค่ะมีตัวที่เป็นอลูมิเนียมเป็นแกนกลางด้วยเหมือนกันครับจริงๆพออลูมิเนียมเป็นแกนกลางก็คือมันก็จะมีความแข็งแรงกว่าใช่ไหมครับแล้วก็มีความเหมือนอยู่ตัวมั่นคงกว่า
ใช่ค่ะก็ด้วยความที่แกนกลางเขาเป็นอลูมิเนียมค่ะก็คือเขาจะมีโปรดักต์ไลฟ์ลองได้นานกว่าครับเราก็ได้เห็นโปรดักต์ของRemoteครบแล้วนะครับอยากให้คุณป้ายทิ้งท้ายเรื่องของเซอร์วิสแล้วก็เรื่องของการรับประกันหน่อยครับค่ะก็สำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูที่โชว์รูมเราแล้วเห็นภาพได้จับวัสดุแล้วนะคะแต่อาจจะรู้สึกว่ายังมองไม่เห็นเลยว่าภาพจริงจะออกเป็นยังไงเรามีบริการขึ้น 3D ให้ดูด้วยนะคะฟรีเลยค่ะส่วนของงานติดตั้งก็คือมีช่างไปติดตั้งให้ได้เหมือนกันใช่ค่ะเรามีบริการติดตั้งให้ด้วยนะคะก็จะเป็นช่างของเราเองค่ะครับแล้วก็การรับประกันเป็นยังไงบ้างก็เรามีรับประกันค่ะสำหรับงานเชิงพาณิชย์แล้วก็สำหรับผู้อยู่อาศัยด้วยค่ะครับจริงๆแล้วแบรนด์ Remote นะคะเราตั้งใจที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างของคนทำบ้านเลยค่ะเราก็เป็น end user มาก่อนเนาะเราก็จะรู้ว่าปัญหาคืออะไรสีมีให้เลือกไม่เยอะภาพไม่ตรงจริง texture อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราตอบโจทย์ตรงนี้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของผู้รับเหมาหรือว่าผู้ที่ติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีการติดตั้งแบบง่ายเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าเวลาติดปุ๊บอะช่างไม่ยุ่งยากแน่นอนแล้วก็ไม่ต้องมีการเก็บอะไรดีเทลมากมายเหมือนกับเวลาเราไปบิวอินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นการติดตั้งแบบแห้งด้วยครับส่วนของอินทีเรียสถาปัตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือผู้ที่เป็นนักออกแบบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเรามีดีไซน์และสีให้เลือกค่อนข้างเยอะมากๆลงสเปคไหนไว้แล้วรับรองเลยว่าได้ตามนั้นแน่นอนค่ะสุดท้ายเรื่องของโลเคชันกับช่องทางติดต่อเป็นยังไงบ้างครับค่ะก็ถ้าเกิดใครสนใจที่จะมาที่ Remote Showroom ของเรานะคะก็มาได้เลยที่ถนน345นะคะบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะครับแล้วก็ช่องทางติดต่อของเรานะคะก็สามารถทักไลน์มาได้ค่ะหรือจะทักมาที่ Facebook ก็ได้ค่ะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นให้บนหน้าจอนะครับวันนี้ขอบคุณคุณป้ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ใครสนใจก็มาได้นะครับที่โชว์รูมของแบรนด์ Remote ครับ